ตอนที่ 25 มาชมวิธีการพ่นเคลือบเลกเกอร์บนพื้นดาดฟ้าของเรือสำเภาเจิ้งเหอลำนี้สวัสดีครับผมชเวงโลเจริญสุกเกษมหรือในแบรนด์ของชเวงชิปโมเดลเพื่อไม่ให้เสียเวลาเราไปชมเนื้อหาขั้นตอนการผลิตกันเลยและอย่าเพิ่งปิดคลิปไปไหนเพราะช่วงท้ายคลิปจะมีรูปแบบเรือสวยๆที่มีความอลังการมาให้ชมกันคลิปถัดไปมาติดตามชมวิธีการติดตั้งหางเสือของเรือจำลองลำนี้
มาถึงช่วงท้ายคลิปกันแล้วขอแนะนำรูปแบบเรือสวยๆที่มีความยิ่งใหญ่อลังการงานสร้างที่เป็นเรือจากทุกประเทศทั่วโลกโดยการคัดสรรนำแบบเรือที่มีชื่อเสียงมีเกียรติประวัติที่ดีที่สุดของแต่ละประเทศมามอบให้กับท่านผู้ชมที่ชื่นชอบงานเรือโบราณโดยทางชเวงชิปโมเดลมีรูปแบบเรือที่สุดอลังการกว่า100รูปแบบเรือที่ทางทีมงานของชเวงชิปโมเดลสามารถผลิตตามต้นแบบด้วยความละเอียดปราณีตถูกต้องได้สัดส่วนเสมือนเรือจริงๆทุกประการโดยการควบคุมดูแลการผลิตจากครูช่างอย่างชเวงชิปโมเดลทุกขั้นตอนหากท่านผู้ชมสนใจในงานเรือโบราณสามารถติดต่อได้ตามเบอร์ 089-991-2901 ได้เลยนะครับฝากทุกท่านช่วยกดถูกใจกดติดตามกดกระดิ่งให้ช่องชเวงชิปโมเดลเพื่อเป็นพลังกำลังใจในการทำคลิปในครั้งต่อๆไปและชมคลิปถัดไปของชเวงชิปโมเดลด้วยนะครับสวัสดีครับ